to Africa. Dance the night away, live your life and stay on. สั่นไหมคะสั่นไหมคะผมไม่สั่นเลยมาไม่สั่นเลยจะผ่านเดินแล้วบอกว่าเราสั่นเลยแล้วสังเกตให้ดีค่ะเมื่อสักครู่นี้ค่ะช่างเพ้นของเราเพ้นลงไปมีคำว่า F U S และจุดเว้นเอาไว้ขาดไปหนึ่งตัวค่ะซึ่งตอนนี้ตัวไหนด้วยนะตัวไหนคนไหนใครอยากจะเขียนบ้างเราอยู่ที่ฟูโซนะคะเราขาดตัวอะไรเดี๋ยวยังไม่เสร็จสีมันแห้งหมดแล้วมือมันสั่นเดี๋ยวยังไงก็ได้ให้เป็นปูโซ่ส่วนคนนี้ครบหรือยังคะตื่นเต้นขนาดเราเป็นผู้หญิงนะเรายังกรี๊ดขนาดนี้ครบหรือเปล่าคะตัวยังแต่จ๋าครบหรือยังไม่ครบยังไม่ครบเดี๋ยวตัวเองมาจัดไหนวะ1.2 จุดยังอยากบอกดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะมองไม่เห็นนะคะใครเอ่ยมีท่านพยาดีตรงนี้ค่ะให้เติมให้เต็มค่ะสำหรับว่าปูโซ่ของเรานั่นเองนี่ท่านไหนครบหรือยังยังไม่ครบอันนี้อะไรเติมไม่ได้นะยังไม่ครบท่านครบหรือยังคะครบเรียบร้อยแล้วนะคะครบหรือเปล่าเดี๋ยวนี่ผู้ชายคนนี้หลังจากที่เพ้นเรียบร้อยแล้วต้องมีอะไรค่าขนมเล็กๆน้อยๆมาด้วยแอสไซน์เข้าไปเลยขออีกปกติเซ็นลายเซ็นหรือว่าเซ็นเช็ครอบนี้แต่ว่าให้เงินนะคะแต่รอบนี้เซ็นแล้วเสียเงินด้วยเนื้อนมไข่รอบนี้เซ็นแล้วก็มีเนื้อนมไข่ใช่แล้วต้องใส่แว่นขยายกันเลยทีเดียวตรงนี้ค่ะงานเป็นยังไงที่เขาเซ็นไว้ไหมเขาจะกล้าเพ้นไหมไม่อยากให้เขาเซ็นบ้างค่ะครบเลยนะไม่ครบค่ะนี่1 คนมีเท่าไหร่ที่ยังไม่ครบคะยังไม่ครบใช่ไหมคะยังครบเนี่ยเพราะว่าฟูโซ่ของเรามีเยอะไม่ใช่อันนี้ครบไม่หรอไม่ใช่อันนี้อุ้ยเราต้องใส่ชุดแบบนี้บ้างแล้วแหละใช่เราถึงจะได้ด้านโน้นก็มีขาดเอาละสิโฟโซ่รอบนี้ร้อนจริงฮอตมากอันน้องค่ะอยู่เฉยๆค่ะอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆหมายถึงว่ามือพี่อยู่นิ่งๆอย่าสั่นมือพี่อยู่นิ่งๆแต่นางแบบเขาว่าถูกต้องแล้วปูโซ่เอาให้ปูโซ่เอาอีกนิดเอาให้ขอตรงนี้ค่ะอีก2ตรงนี้ยังไม่ได้นะคะมือนิ่งมือมันสั่นทำไมมันสั่นล่ะคะเราก็ถอดเสื้อค่ะโอเคใส่เลยค่ะใส่เลยโอ้โหตายแล้วเห็นแล้วมันใจละลายจริงๆเลยโอ้ผ่านงานก่อนดิฉันเห็นบ้างไม่ได้ใช่ไหมได้ครบหรือยังพี่รักครบหรือยังจ๊ะยังไม่ครบอีก2 ท่านยังไม่ครบค่ะ2 ท่านยังไม่ครบค่ะเชิญค่ะเขียนให้ครบนะคะเขียนให้ครบท่านไหนคะไม่ครบด้านหลังมีไหมแม่ปังเนื้อกันทีเดียวไม่จากไหนบ้างหนูมานี่เอาให้ครบเอาให้ชัดเลยไม่ชัดเอาสีแดงหรือเอาสีแดงไหมคะจะได้ชัดเจนเราเรียบร้อยแล้วแจกค่ะแจก
ให้2 แก้วเลย ไม่อยู่ไม่ไหวแล้ว อยู่ไม่ไหวแล้ว ต้องไปที่ไหนคะใครถ่ายภาพเก็บเอาไว้ส่งไปด้วยที่ทางบ้านอย่าลืมให้ที่ถ่ายเอาไว้ว่าใครเพ้นใครบ้างลงเฟซบุ๊กคืนนี้ให้รู้กันทั่วกันนะคะมีไหมด้านหลังจ่ายยกมือได้รับมือกับเซ็กซี่บอดี้ช่วยอีกครั้งหนึงค่ะสุดยอดเลยถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อยเดี๋ยวรอบนี้สาวสวยของเราจะมีปาร์ตี้เล็กตรงนี้นะคะถ้าใครที่อยากดื่มมารับได้เลยอยากถ่ายรูปกับนางแบบของเรา